แห้งฮะKading ni kayak beroi bi. Gol kus kok ya ko ya.พออายุ7 ขวบลูกๆต้องไปเข้าโรงเรียนประจำบางครั้งพวกเขาไม่อยากกลับไปโรงเรียนแต่ฉันคอยให้กำลังใจเพื่อให้พวกเขาตั้งใจเรียนแม้ว่าฉันจะคิดถึงพวกเขาฉันบอกพวกเขาให้กลับไปโรงเรียนแม้จะคิดถึงมากก็ตามค่ะ เราเป็นชนพื้นเมืองของมาเลเซียพวกเราหลายคนอาศัยในป่าลึกโรงเรียนส่วนใหญ่อยู่ไกลจากหมู่บ้านพ่อแม่อยากให้ลูกได้รับการศึกษาพวกเขาจึงยอมเสียสละส่งลูกไปโรงเรียนประจำแม้ว่าจะต้องห่างไกลจากตัวเองก็ตามยายของฉันไม่มีการศึกษาพ่อแม่ฉันไม่มีการศึกษาฉันเองก็เรียนมาน้อยเพราะเราไม่มีการศึกษาเราจึงถูกคดโกงหลอกลวงได้ง่ายพวกเราไม่มีปากมีเสียงและรู้สึกว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้เพราะเหตุนี้เราขอให้คนนอกชุมชนมาดำเนินเรื่องต่างๆให้เราแทนที่จะดูแลพัฒนาหมู่บ้านของเราด้วยตัวเองแต่ด้วยกระบวนการสร้างชุมชนการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งได้เริ่มขึ้นเราผู้เป็นชนพื้นเมืองสามารถคิดถึงความต้องการต่างๆของหมู่บ้านด้วยเหตุนี้สมาชิกบางคนพร้อมกับธรรมสภาท้องถิ่นและผู้นำในหมู่บ้านจึงมาชุมนุมกันเพื่อพูดคุยเรื่องการจัดตั้งโรงเรียนชุมชนขึ้นเพื่อที่เด็กๆจะได้รับการศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรมขณะนี้มีหมู่บ้านหนึ่งที่มีโรงเรียนชุมชนเด็กๆที่ฉันเคยสอนในโรงเรียนชุมชนเดี๋ยวนี้พวกเขาโตขึ้นมาเป็นครูของโรงเรียนโรงเรียนชุมชนนี้เปิดสอนเด็กเล็กแต่ในอนาคตเราหวังว่าเด็กโตก็สามารถที่จะเข้าเรียนที่นี่ได้ขึ้นหนูอยากจะเป็นหมอหนูอยากเป็นนักออกแบบเสื้อผ้าพื้นเมืองหนูอยากเป็นครูสอนชั้นเรียนเด็ก
วัยรุ่นบางคนเข้าร่วมโครงการเตรียมพร้อมเพื่องานพัฒนาสังคม PSA ในโครงการนี้คนหนุ่มสาวเพิ่มขีดความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและปฏิรูปชุมชนของเขา วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับการศึกษาผู้เข้าร่วมไปเยี่ยมพ่อแม่และถามว่าการศึกษาในชุมชนนี้เปลี่ยนแปลงไปจากก่อนอย่างไรก่อนหน้านี้เราแทบไม่เห็นคนหนุ่มสาวเยี่ยมเยียนพูดคุยกับผู้ใหญ่โครงการ PSA เปิดโอกาสให้มีการปรึกษาหารืออย่างเต็มที่พวกเขาสนทนากันเพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันในอดีตผู้หญิงไม่ได้ออกความเห็นเสียงของผู้ชายดังที่สุดผู้หญิงถูกทิ้งไว้ข้างหลังและไม่สามารถเลือกหนทางชีวิตของตนเองแต่บัดนี้เพราะกระบวนการฝึกอบรมผู้หญิงก้าวขึ้นมาอยู่แนวหน้าหากพวกเขาเคยเขินอายเดี๋ยวนี้พวกเขากล้าที่จะลองถ้าเราดูตอนนี้เสียงของผู้หญิงมีความเท่าเทียมผู้หญิงยังช่วยผู้ใหญ่บ้านดูแลกิจการของหมู่บ้านในด้านธุรการผู้หญิงช่วยด้านการตอบโต้สื่อสารและการทำงานให้เป็นระบบช่วยให้ผู้ใหญ่บ้านสามารถใคร่ครวญดูภาพรวมได้เริ่มตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 1950 มาเลเซียได้เริ่มเรียนรู้ถึงคำสอนของพระบาฮาอุลาห์ในปัจจุบันมีคนหลายพันคนในมาเลเซียมุ่งมั่นที่จะทำวิสัยทัศน์ของพระบาฮาอุลาห์เรื่องการปฏิรูปสังคมและจิตวิญญาณให้เป็นจริงและการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นนี้เริ่มจากคนท้องถิ่นเองตอนที่เราต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงในละแวกบ้านเรารู้สึกว่ามันต้องเริ่มที่ตัวเราดังนั้นพวกเราได้รวมตัวกันและเริ่มใคร่ครวญว่าทำไมเราไม่อาสารับใช้ในละแวกบ้านของเราเองทำไมเราไปรับใช้ชุมชนอื่นแต่ไม่ดูแลละแวกบ้านของเราเองเรารู้สึกว่าเพื่อนบ้านของเรายุ่งมากพวกเขาคงไม่สนใจมาพบปะชุมนุมกันแต่เราไม่เคยคุยกับเพื่อนบ้านของเราเลยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าพวกเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเราก็เลยตัดสินใจที่จะออกมาข้างนอกเพื่อพบปะคุยกับเพื่อนบ้านวันแรกที่เราออกมาเราไม่เจอใครเลยถนนหนทางก็ไม่มีคนเลยเราปลอบตัวเองว่าไม่เป็นไรพรุ่งนี้เราลองใหม่อีกแต่วันรุ่งขึ้นเราก็ไม่ได้เจอใครเลยแล้วก็เป็นแบบนี้มา10 วันเรารู้สึกท้อใจอยู่บ้างและเพื่อนบ้านบางคนในกลุ่มคิดว่าเราน่าจะล้มเลิกความตั้งใจแต่หลังจากนั้นพวกเราพูดกันว่าไม่เราต้องไม่สิ้นหวังและเราต้องพยายามต่อไปจนท้ายสุดเราก็ได้พบเพื่อนบ้านบางคนแล้วก็เริ่มสนทนากับพวกเขาวันหนึ่งมีคนแปลกหน้า2 คนมาที่บ้านและพูดถึงการอบรมศึกษาทางจิตวิญญาณพวกเขาบอกว่าอยากจะชวนลูกๆของฉันเข้าร่วมชั้นเรียนเด็กและกลุ่มยุวชนฉันก็มาคิดถึงลูกสาวฉัน
เธอกลับจากโรงเรียนก็ขึ้นข้างบนคอยแต่ดูโทรศัพท์ และแทบไม่ออกมามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น ฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่สัญญาณที่ดี ฉันมาคิดว่าการอบรมศึกษาทางจิตวิญญาณน่าจะช่วยเธอได้เป็นอย่างดี ทันทีที่ฉันกลับจากโรงเรียน ฉันจะขึ้นไปอยู่ในห้อง ฉันแทบจะไม่พูดคุยกับพ่อแม่โดยเฉพาะกับแม่ คือโดยหลักแล้วฉันเป็นคนที่ไม่คุยกับใครเลย ไม่สุงสิงกับใคร และแทบไม่เคยแสดงความรู้สึกภายในออกมาครั้งแรกที่ฉันไปร่วมกลุ่มยุวชนที่บ้านของเพื่อนบ้าน ฉันรู้สึกต่อต้านมาก ฉันไม่รู้จักสมาชิกในกลุ่มแม้แต่คนเดียว และฉันรู้สึกต่อต้านมากเพราะแม่เป็นคนขอให้ฉันไปเข้าร่วมกิจกรรม แต่พอไปเข้ากลุ่ม ฉันได้มีโอกาสรู้จักเพื่อนบ้านหลายคน ฉันยังสามารถแสดงความคิดเห็นของฉันเองกับพวกเขา ตั้งแต่ครอบครัวของเราเข้าร่วมกิจกรรมสร้างชุมชน เราเรียนรู้ถึงการปรึกษาหารือกัน ฉันสังเกตว่าลูกๆกล้าแสดงความคิดเห็นมากขึ้น และพร้อมจะแสดงความรู้สึกภายในออกมา นี่ช่วยให้ความสัมพันธ์ของเราใกล้ชิดกันมากขึ้น ฉันเริ่มสื่อสารแล้วก็พูดคุยกับแม่และคนในครอบครัวมากขึ้น บรรยากาศของความสามัคคีภายในครอบครัวเราดีขึ้นเป็นอย่างมาก ปัจจุบันนี้ฉันยังช่วยแม่สอนฉันเรียนเด็กอีกด้วย ในบรรดาเด็กๆที่พวกเราสอน บางคนมีปัญหาเกี่ยวกับการเรียนรู้ ดังนั้นนอกเหนือจากการสอนบทเรียนตามหลักสูตรแล้ว เรายังสอนให้เด็กๆอ่านและเขียนด้วย ทุกครั้งที่เด็กๆอ่านหนังสือได้หรือมีความก้าวหน้ามากขึ้น ฉันรู้สึกมีความสุขและตื่นเต้นจริงๆ เดี๋ยวนี้อย่างน้อยฉันได้มาช่วยสอนฉันเรียนเด็กของแม่แทนที่จะนอนอยู่บ้านและใช้เวลาอยู่กับโทรศัพท์มือถือ ด้วยการมีส่วนร่วมในกิจกรรมสร้างชุมชน ครอบครัวเราจะมีจุดประสงค์เดียวกัน ที่จะเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน และร่วมกันสร้างชุมชนที่ดีขึ้น ตอนนี้ฉันและเพื่อนบ้านกำลังจะออกไปเชิญชวนเพื่อนบ้านคนอื่นๆให้มาร่วมกิจกรรมสร้างชุมชน เพราะฉันคิดว่าทุกๆคนควรมีโอกาสที่จะได้รับรู้ และเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมเหล่านี้นะคะ ฉันได้รู้จักเพื่อนบ้านมากขึ้นผ่านการสวดสักการะร่วมกันในละแวกบ้าน เราพูดคุยถึงความต้องการของละแวกบ้านของเรา และหนทางที่เราจะสามารถสร้างชุมชนให้ดีขึ้น หลังจากได้ร่วมการสวดสักการะร่วมกัน ฉันและสามีได้ตระหนักว่า เราเองก็สามารถจัดที่บ้านของเราได้ แต่ก่อนครอบครัวของเราไม่เคยสวดมนต์ร่วมกัน ฉันมีลุงและป้าที่เป็นบาฮาย เป็นเวลาหลายปีติดต่อกันที่ลุงและป้าชวนให้ฉันไปที่บ้าน และทุกครั้งหลังจากทานอาหารเสร็จเราจะสวดมนต์ร่วมกัน ฉันไม่เคยคิดเลยว่า วันหนึ่งฉันเองจะเป็นคนริเริ่มการสวดมนต์แต่ตอนนี้ฉันพบว่าเพราะเราสวดมนต์จนเป็นนิสัยทุกๆวันเราจะสวดมนต์ร่วมกันในครอบครัวทำให้ครอบครัวเราใกล้ชิดมากขึ้นและสงบสุขกว่าแต่ก่อน觉得好像有一点黏着你哎，冰山怎么特ถึงตอนนี้นะเป็นเวลา 3 ปีแล้ว และเราก็มีผู้เข้าร่วมกระบวนการสร้างชุมชนรวมถึง 135 ครอบครัว เราจัดระบบการทำงานของเราโดยแบ่งครอบครัวออกเป็นกลุ่มๆ โดยแต่ละกลุ่มครอบครัวจะสวดมนต์ร่วมกัน วางแผนโครงการอาสารับใช้ร่วมกัน และพวกเขายังจัดกิจกรรมออกไปเที่ยวข้างนอกด้วยกันอีกด้วย
วันนี้เรามารวมตัวปิกนิกกันที่นี่ เพื่อร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน มาสังสรรค์มาร้องเพลง และเพลิดเพลินกันในเช้านี้ ในฐานะสมาชิกสภาเทศบาลเมือง ผมรู้สึกภูมิใจที่ได้ทำงานร่วมกับชุมชนบาฮาย ผมสังเกตเห็นว่าชุมชนบาฮายสร้างโอกาสให้ชาวบ้านในท้องถิ่นได้มารวมตัวกัน เสริมสร้างมิตรภาพให้เข้มแข็ง และสร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในละแวกบ้าน ในละแวกบ้านนี้เราเริ่มต้นจากการจัดตั้งกลุ่มยุวชนและชั้นเรียนเด็ก 2-3 กลุ่ม หลังจากที่ได้เริ่มกิจกรรมเราจึงได้รู้ว่ายุวชนและเด็กๆเหล่านี้อ่านเขียนหนังสือไม่ออกแม้แต่ตัวอักษรเด็กๆก็จำไม่ได้ดังนั้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือพวกเขาตอนนี้เราได้เริ่มชั้นเรียนเพื่อการสอนอ่านและเขียนอีกด้วยศีรษะโอเคแล้วนี่คืออะไรหูโอเคนี่คืออะไรคิ้วนี่คืออะไรนิ้วมือโครงการอาสารับใช้ที่กลุ่มยุวชนตัดสินใจทำคือการสวดมนต์กับครอบครัวของพวกเขาทุกวันฉันเติบโตมาในละแวกบ้านที่มีลักษณะแออัด มีคนจำนวนมากอาศัยอยู่ติดๆกัน ข้อดีอย่างหนึ่งคือทุกคนรู้จักกันหมดและช่วยเหลือกันดีมาก แต่ข้อท้าทายของละแวกบ้านนี้ก็คือ ผู้หญิงส่วนใหญ่ที่นี่ไม่รู้หนังสือ ตอนฉันอายุ 12 ขวบฉันต้องรับผิดชอบและดูแลบรรดาน้องชายน้องสาวทำให้ฉันไม่สามารถเรียนต่อได้เพราะความไม่รู้หนังสือจึงเป็นการยากที่ฉันจะหางานทำได้ ฉันเริ่มขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันไม่เคยอาสาริเริ่มทำสิ่งใด และชีวิตของฉันก็เป็นอย่างนั้นเรื่อยมาในฐานะแม่ฉันไม่สามารถช่วยลูกชายทำการบ้านได้ เวลาที่ลูกชายถามการบ้านฉันไม่รู้จะตอบลูกอย่างไร ฉันทุกข์ใจมากเลยรู้สึกอายไม่กล้าขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ฉันรู้สึกวิตกกังวลเป็นอย่างยิ่งว่าจะเลี้ยงดูลูกชายฉันได้อย่างไรเพื่อนบ้านของฉันได้แวะมาหาและชวนให้ฉันเรียนหลักสูตรลูฮีเนื่องจากฉันไม่รู้หนังสือฉันจึงบอกปัดไปว่าฉันไม่สนใจแต่เธอก็ย้ำกับฉันหลายครั้งว่าถึงฉันจะไม่รู้หนังสือก็ไม่เป็นไรและบอกให้ฉันมาลองดูเป็นเพราะหลักสูตรลูฮีฉันเริ่มอ่านออกเขียนได้ทุกครั้งที่ฉันท้อแท้ฉันจะนึกถึงพระวจนะของพระอับดุลบาฮาที่สอนให้เราก้าวขึ้นมาทำตนให้สมกับที่เราถูกสร้างขึ้นมาฉันจึงเกิดความกล้าหาญและเริ่มกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นตอนแรกฉันเรียนหลักสูตรนี้เพื่อลูกของฉันแต่แล้วฉันมองเห็นเด็กคนอื่นๆรอบตัวฉันทำให้คิดว่าทำไมฉันถึงสอนแค่ลูกของฉันเองฉันควรสอนเด็กๆเหล่านี้ด้วยดังนั้นฉันจึงอาสารับใช้เป็นครูสอนชั้นเรียนเด็กเพื่อสอนเด็กเหล่านี้ความยุติธรรมความยุติธรรมความสามัคคีความสามัคคี
ฉันเป็นสมาชิกคณะกรรมการเผยแผ่พระธรรมประจำพื้นที่ด้วย เราไปเยี่ยมเพื่อนบ้านและพูดคุยกับพวกเขา เราสวดมนต์ร่วมกันและสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเบิกบานใจ เยาวชนจำนวนมากในละแวกบ้านนี้หมกมุ่นอยู่กับวิดีโอเกม และสื่อสังคมออนไลน์ทั้งวัน ภาพอนาคตของพวกเขานั้นคลุมเครือเป็นอย่างยิ่ง แต่เมื่อพวกเขาได้มาร่วมหลักสูตรชั้นเรียนยุวชนนี้ พวกเขาเริ่มมองเห็นชีวิตในอนาคตชัดเจนขึ้น และพวกเขายังเริ่มคิดถึงความต้องการของชุมชนและสิ่งที่พวกเขาจะอาสารับใช้ได้ พวกเรามาร่วมกันเช้านี้เพื่อทำโครงการอาสารับใช้ ผู้คนที่นี่จอดรถจักรยานยนต์ทิ้งไว้อย่างไม่เป็นระเบียบเพราะไม่มีเส้นแบ่งที่จอดรถทำให้รถจักรยานยนต์ล้มทับกันเป็นอันตรายต่อเด็กๆและนี่เป็นเหตุผลที่เรามาทาสีที่จอดรถแห่งนี้ ยุวชนหลายคนที่นี่ไม่ใส่ใจเรียนหนังสือ เนื่องจากผมมีกลุ่มยุวชนที่ผมดูแลอยู่ ผมจึงพยายามช่วยเหลือพวกเขาให้เอาใจใส่ในเรื่องการเรียน เพราะเราต้องการส่งเสริมให้ยุวชนมีความก้าวหน้าทั้งทางด้านวิชาการและด้านจิตวิญญาณกลุ่มชุมชนของเราตั้งอยู่ทางใต้ของประเทศบราซิล ตามพื้นเพทางวัฒนธรรม คนที่นี่เป็นมิตรมีชีวิตชีวาและมีไมตรีจิตเป็นอย่างมาก แต่ทุกวันนี้ความไว้วางใจซึ่งกันและกันหดหายไปน่าเสียดายที่ความไว้วางใจถูกบั่นทอนด้วยปัจจัยลบทางสังคมเช่นความรุนแรงยาเสพติดอาชญากรรมและความยากจนแต่ก่อนผู้คนรู้สึกหวาดกลัวตอนกลางคืนแต่สมัยนี้กลัวทั้งกลางวันกลางคืนร้านขายของชำติดเหล็กดัดไว้ที่ประตูเพียงเพื่อป้องกันตัวหลายๆครอบครัวตื่นตระหนกกับระดับความรุนแรงที่อยู่รอบตัวพวกเขาเลือกที่จะเก็บตัวอยู่ในบ้านความรู้สึกไม่ปลอดภัยนี้เริ่มก่อให้เกิดความเหินห่างเมื่อหลายปีก่อนกลุ่มเพื่อนๆเริ่มพบปะกันทุกวันในละแวกบ้านนี้เราสวดมนต์เราปรึกษาหารือระวางแผนงานแล้วเราก็ออกไปเยี่ยมเยียนครอบครัวต่างๆเพื่อทำความรู้จักกับคนที่อาศัยอยู่ในละแวกบ้านของเราดูว่าเพื่อนบ้านของเราเป็นใครชีวิตของผมที่เป็นอยู่ตอนนี้บางครั้งก็ลำบากบางครั้งก็สบายขึ้นอยู่กับแต่ละวันผมเลี้ยงดูลูกๆตามลำพังมาเป็นเวลา9 ปีแล้วบางครั้งเพื่อนของผมแวะมาเยี่ยมมาช่วยผมก็เรียกลูกๆทุกคนมาพร้อมหน้าแล้วเราสวดมนต์ร่วมกันมันก็เป็นสุขขึ้นนิดนึงจริงไหมขณะที่เราไปเยี่ยมเยียนบ้านและพบปะผู้คนมากขึ้นผมพบว่าทุกคนล้วนต้องการสิ่งที่ดีสำหรับละแวกบ้านของเราเราตระหนักดีว่าการเยี่ยมเยียนบ้านนั้นเป็นพื้นฐานของการสร้างชุมชน แนวคิดเกี่ยวกับการเยี่ยมเยียนบ้านของเราเองก็เริ่มเปลี่ยนแปลงและปฏิรูปไปเช่นกันก่อนหน้านี้เราคิดว่าการไปเยี่ยมเยียนบ้านเป็นเรื่องที่เป็นทางการมากเราคิดแม้กระทั่งหัวข้อที่เราจะนำไปสนทนารวมทั้งเราต้องนัดคนที่เราจะไปเยี่ยมล่วงหน้าแต่ในความเป็นจริงแล้วการไปเยี่ยมบ้านเป็นเรื่องที่เป็นธรรมชาติกว่านั้นมากเราไปเยี่ยมเยียนเพื่อนบ้านเหล่านี้บ่อยครั้งเราสนทนากับเพื่อนๆในหัวข้อที่เกี่ยวโยงกับชีวิตของพวกเขาการไปเยี่ยมบ้านได้สร้างบรรยากาศของความสามัคคีและมิตรภาพในหมู่เพื่อนๆในชุมชนนี้ทุกคนได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมในกระบวนการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงชุมชนนี้ฉันอายุ14 ปีและฉันเป็นครูสอนชั้นเรียนเด็กตอนที่ฉันยังเล็กฉันก็ได้เข้าร่วมชั้นเรียนเด็กเหมือนกันและ
ทุกอย่างที่ฉันได้เรียน ฉันอยากจะส่งต่อให้กับเด็กๆที่ฉันสอนในวันนี้ วันนี้ในกลุ่มเยาวชนของเรา เราตัดสินใจว่าควรมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในละแวกบ้านของเรา เราตกลงว่าควรหาถังขยะมาตั้งไว้เพื่อช่วยลดมลพิษ อีกอย่างที่กลุ่มเยาวชนของเราตัดสินใจคือการติดหลอดไฟในหมู่บ้านเพราะในเวลากลางคืนมืดจนเรามองไม่เห็นอะไรเลย ฉันชอบที่เขาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มยุวชน เพราะเขาเปลี่ยนไปมาก แต่ก่อนเขาไม่ช่วยอะไรในบ้านเลย ตอนนี้เขาช่วยฉันทำความสะอาดบ้าน ล้างจาน ช่วยเหลืองานทั่วไป เขาเรียนที่จะสวดมนต์ เขานำการสวดมนต์เข้ามาในบ้านของเรา ตอนนี้เกือบทุกครอบครัวในละแวกบ้านมีการสวดมนต์ร่วมกันในบ้านของตนเอง และสิ่งนี้ได้เปลี่ยนแปลงบรรยากาศของละแวกบ้านเป็นอย่างมาก เดิมทีละแวกบ้านนี้อันตรายมากจนเราไม่สามารถเรียกรถรับจ้างเข้ามารับได้ เพราะคนขับกลัวที่จะมา ตอนนี้ละแวกบ้านมีความปลอดภัยมากขึ้น จนคนไม่กลัวที่จะเข้ามาแล้ว ทุกวันนี้เราเห็นเด็กๆวิ่งเล่นกันบนถนน เพราะครอบครัววางใจซึ่งกันและกันมากขึ้น การใช้ความรุนแรงและยาเสพติดได้ลดน้อยลง และทุกๆคนรู้สึกได้ถึงความสงบสุขและความปลอดภัย Aqui tem a Ju, a Larissa, lá em cima, né? E ela queria passar maquiagem. Eu faço parte ฉันเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มครอบครัวในซอยบ้านฉัน พวกเราร่วมกันคิดสิ่งดีๆ ที่สามารถทำเพื่อชุมชนของเราได้ เมื่อไม่กี่วันก่อนได้เกิดพายุไซโครน กลุ่มเพื่อนและครอบครัวนี้ได้รวมตัวกันอย่างรวดเร็ว เพื่อช่วยเหลือผู้คนที่ต้องการเครื่องนุ่งห่มและอาหาร Sim, a gente vai conversando. Estamos começando. เรากำลังเริ่มที่จะมองเห็นเสี้ยวเล็กๆ ของพลังที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากการสร้างชุมชน เราจะเห็นว่าชุมชนเองได้กลายเป็นผู้มีบทบาทสำคัญ และด้วยพลังแห่งความสามัคคีชุมชน สามารถปฏิรูปเปลี่ยนแปลงสังคมได้จริง ยุวชนจำนวนมากเริ่มทำงานตั้งแต่อายุยังน้อย งานหลักของยุวชนเหล่านี้คือการเก็บและคัดแยกวัสดุรีไซเคิลซึ่งพวกเขานำไปขายเพื่อหาเงินมาช่วยเหลือครอบครัว ซื้ออาหารและของใช้จำเป็น ตั้งแต่อายุ 6 ขวบ ผมเริ่มเก็บและคัดแยกวัสดุรีไซเคิลเพื่อช่วยแม่หาเงินและซื้ออาหารเข้าบ้าน
ความท้าทายประการหนึ่งที่เราเผชิญที่นี่ ก็คือยุวชนจำนวนมากนั้นเรียนไม่จบมัธยม เด็กผู้ชายออกจากโรงเรียน เพราะว่าต้องช่วยครอบครัวทำงานหาเงินค่ะ หรือไม่ก็เพราะยาเสพติด ส่วนเด็กผู้หญิงนั้นต้องตั้งครรภ์ตั้งแต่อายุอย่างน้อย ฉันมีลูก4 คน ฉันตั้งครรภ์ลูกคนแรกตอนอายุ 14 ปี และต้องออกจากโรงเรียนกลางคัน แต่วันนี้เป้าหมายของฉันคือการให้พวกเขาเรียนจนจบ เพราะมันสำคัญมาก เมื่อพวกเขาเริ่มเข้าร่วมโครงการยุวชน พวกเขาตระหนักเพิ่มขึ้นถึงความสำคัญของการศึกษา ถึงความสำคัญของการพัฒนาโลกนี้ และอนาคตของพวกเขาเองให้ดียิ่งขึ้น ผมอายุ 14 ปี ผมไปโรงเรียนและผมชอบมากเพราะผมได้เรียนรู้ ผมเคยเข้าร่วมกลุ่มยุวชน ตอนนี้ผมกำลังศึกษาเล่ม 1 ผมชอบหลักสูตรมาก ผมทำงานเพื่อช่วยเหลือและเป็นกำลังเสริมให้กับครอบครัว ผมเก็บและคัดแยกวัสดุต่างๆ ตอนนี้ยุวชนเหล่านี้ส่วนใหญ่เข้าร่วมโครงการของยุวชน เราจะเห็นว่าถึงแม้พวกเขาจะยังคงทำงานรีไซเคิลพวกเขาก็ไม่เลิกเรียนกลางคันอีกแล้ว และเรายังเห็นผลการเรียนที่ดีขึ้นของพวกเขาอีกด้วย เราเห็นแอนิเมเตอร์ช่วยเหลือยุวชนในการทำการบ้าน และช่วยสอนวิชาต่างๆ ที่พวกเขามีปัญหา เนื่องจากสถานการณ์โรคระบาด ผมต้องซ้ำชั้น1 ปี ผมเสียใจมาก และเริ่มมีอาการซึมเศร้า แต่วันนี้กับกลุ่มยุวชนนี้ผมรู้สึกดีขึ้น ผมมีความสุข ผมกำลังเรียนวิชาต่างๆ ที่ก่อนนี้ ผมไม่มีโอกาสได้เรียน หนึ่งในจุดเด่นของชุมชนเราคือสถาบันต่างๆ สนับสนุนความคิดริเริ่มของบุคคลอย่างจริงจัง ตัวอย่างเช่น เรามีเพื่อนบ้านที่เพิ่งเรียนจบเล่ม 1 และเธอตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เธอลบคำตอบในแบบฝึกหัดในหนังสือของเธอออกหมด และนำหนังสือเล่มนี้ไปที่บ้านของเพื่อนบ้าน เพื่อจะได้ศึกษาร่วมกัน แม้ว่าเธอจะไม่ได้เป็นติวเตอร์ แต่ทุกคนก็รู้สึกมีความสุขมาก สถาบันต่างๆ เริ่มคิดว่าเราจะสนับสนุนเธอไปยิ่งกว่านี้ และดันเคียงบ่าเคียงไหล่กับเธอได้อย่างไร เพื่อที่เธอจะได้สามารถเป็นติวเตอร์ต่อไปได้ ฉันกำลังท่องเว็บออนไลน์ และเห็นโพสต์ดีๆ ของเพื่อนร่วมงาน ที่จัดกิจกรรมหลายอย่างในละแวกบ้านของเธอ ฉันรู้สึกว่ามันน่าสนใจสุดๆ และถามเธอว่าทำได้ยังไง และตัดสินใจว่าฉันก็สามารถทำกิจกรรมเหล่านี้ในละแวกบ้านของฉันได้เช่นกัน เธอแนะนำฉันให้รู้จักกับเพื่อนอีกคน และฉันได้เริ่มเรียนหลักสูตรต่างๆ ของสถาบันกับเธอ หลังจากนั้นฉันได้เริ่มจัดชั้นเรียนเด็กและกลุ่มยุวชน ในช่วงท้ายของหลักสูตรแต่ละเล่ม เราร่วมกันคิดเกี่ยวกับโครงการอาสารับใช้ แต่ละคนออกความเห็นว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อพัฒนาละแวกบ้านที่เราอาศัยอยู่ นักเรียนคนหนึ่งมีแนวคิดจัดทำโครงการอาสารับใช้เกี่ยวกับผ้าอนามัยแด่ผู้ขาดแคลน ยุวชนเองสังเกตว่านักเรียนบางคนในกลุ่มของพวกเธอต้องขาดเรียนเพราะไม่มีผ้าอนามัยใช้ และไม่มีปัจจัยไปซื้อกลุ่มยุวชนเริ่มสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของโครงการนี้แก่สมาชิกในครอบครัวและเพื่อนบ้านทั้งหมด หลังจากนั้นพวกเขาได้จัดทำกล่องเพื่อรับบริจาคผ้าอนามัยบรรดาเพื่อนบ้านผู้ปกครองและญาติพี่น้องต่างช่วยกันรับบริจาคกลุ่มยุวชนนำกล่องบริจาคนี้ไปเก็บไว้ที่โรงเรียนเพื่อให้นักเรียนทุกคนได้ใช้และวันนี้นักเรียนคนหนึ่งยังคงดูแลโครงการนี้ต่อไปตั้งแต่นั้นไม่มีนักเรียนคนไหนที่ขาดเรียนเพราะเหตุผลดังกล่าวอีกเลย
ฉันเติบโตขึ้นมาในที่ที่เต็มไปด้วยความรุนแรง เป็นที่ที่ไม่มีความสุขกายสบายใจ ต่อมาฉันตั้งครรภ์ทำให้ต้องหยุดเรียน และรู้สึกโดดเดี่ยว เมื่อฉันได้เรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาบาฮาย ฉันได้ค้นพบเป้าหมายที่ฉันเสาะหามานาน แต่ไม่รู้มาก่อนว่าจะหาได้จากที่ไหนค่ะ ตอนนี้ฉันเป็นครูสอนชั้นเรียนเด็ก ฉันได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียน ฉันเห็นเด็กๆอยากจะเรียนรู้ อยากจะค้นพบสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ เมื่อมองไปในอนาคต ฉันเห็นตัวเองยังทำหน้าที่สอนอยู่ที่นี่ ถ้าพระผู้เป็นเจ้าจะทรงโปรดขอให้บ้านฉันเป็นระเบียบขึ้นกว่านี้สักหน่อย ฉันแวะไปที่บ้านแม่ๆของเด็กๆ ฉันไปเยี่ยมเยียนพวกเธอบ่อยขึ้น เราทุกคนกลายเป็นเพื่อนกัน ฉันเรียนเด็กของคุณช่วยได้มากเลย เมื่อลูกๆของฉันโตขึ้น พวกเขาจะสามารถช่วยคุณในชั้นเรียนและช่วยเด็กคนอื่นๆในละแวกบ้านได้เช่นกัน ฉันพบปะสังสรรค์กับแม่ๆบ่อยครั้ง เราพูดคุยถึงเด็กๆ เราพูดคุยถึงการสวดมนต์ เราพูดคุยถึงชีวิตของพวกเรา เราช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นอย่างมาก ต่างคนต่างอยากให้มีสิ่งดีๆงอกเงยขึ้นมาจากชุมชนนี้จริงๆ เป็นเพราะพระธรรมคำสอนของพระบาฮาอุลาที่ส่งพลังให้เพื่อนๆ ทุกคนสร้างการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณ และการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในสภาพแวดล้อมของเขา ชีวิตของผมคลุกคลีกับอาชญากรรมตั้งแต่เล็ก ผมเสพยาเสพติด ผมอยู่ในโลกของความรุนแรง ผมเคยติดคุกนาน10 ปี ผมสูญเสียลูกชาย สูญเสียภรรยา ผมสูญเสียน้องชายให้กับยาเสพติด ทุกอย่างแย่ลงไปเรื่อยๆ แต่ศาสนาบาฮายช่วยผมหลุดออกมาจากขุมมืดนี้บทสวดมนต์ช่วยผมเป็นอย่างมากในการแบกรับความเจ็บปวดเหล่านี้ ขอบคุณพระอับดุลบาฮาที่ช่วยให้วันนี้ผมเป็นคนที่ดีขึ้น ผมเริ่มที่จะเข้าใจคนอื่น ให้ความสำคัญกับครอบครัวกับเพื่อนและทุกๆสิ่งในชีวิต ขอให้เรามาปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความรักด้วยกัน ปลูกและหล่อเลี้ยงดูแล นี่เป็นสิ่งที่เป็นไปได้จริงๆคนจำนวนมากไม่มีเงินพอจะซื้ออาหาร และพวกเขาหิวโหย เราจึงตัดสินใจช่วยเหลือพวกเขา เราไปเยี่ยมคนกว่า 40 ครอบครัวและเล่าถึงโครงการรับใช้ของเรา ซึ่งนำไปสู่การที่พวกเขาร่วมบริจาคอาหาร แล้วตอนนี้เรากำลังจะนำอาหารที่เรารวบรวมได้ไปบริจาคให้กับคลังอาหาร ฉันเป็นประธานสมาคมละแวกบ้านนี้ 2-3 ปีที่ผ่านมาละแวกบ้านของเรามีความสามัคคีกันมากขึ้นจริงๆ และฉันคิดว่าสาเหตุสำคัญคือกลุ่มยุวชนที่รวมกลุ่มกันที่นี่ พวกเขาจะออกมาเล่นด้วยกัน และพบปะกันเพื่อวางแผนโครงการอาสารับใช้ เพื่อนบ้านเริ่มสังเกตเห็นสิ่งนี้และรู้สึกได้ถึงความเป็นชุมชนที่คนรุ่นเยาว์เหล่านี้เป็นผู้เริ่มสร้างขึ้น
วันนี้เรากำลังสร้างสวนผักชุมชนซึ่งเป็นโครงการอาสารับใช้ของกลุ่มเยาวชนของเรา และเราทำโครงการนี้เพื่อเชื่อมสายสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกต่างๆในชุมชนเนื่องจากเรามีช่องว่างระหว่างวัยระหว่างเด็กและผู้สูงอายุเราคิดว่านี่เป็นวิธีที่ดีที่จะช่วยให้เพื่อนบ้านมารวมตัวกันและสร้างความสัมพันธ์กันผมเรียนมัธยมปีสุดท้ายและผมเป็นหนึ่งในทีมแอนิเมเตอร์ของกลุ่มยุวชนได้ประมาณ1 ปีแล้วครับผมจำได้ถึงตอนที่ผมเป็นยุวชนในกลุ่มผมค่อนข้างเสียงดังและน่ารำคาญดูเหมือนผมไม่ได้เรียนรู้อะไรจากกลุ่มเลยแต่บทสนทนาต่างๆมีผลกับผมมากและนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงมาทำหน้าที่แอนิเมเตอร์ผมเพิ่งเสร็จจากการอาสารับใช้1 ปีในละแวกบ้านผมดีมากเลยครับที่ได้มีส่วนช่วยเหลือละแวกบ้านที่ผมอาศัยอยู่ 2-3 ปีที่ผ่านมาผมคิดว่าเป็นบุญที่ไม่แค่มีเพื่อนกลุ่มเล็กๆที่ร่วมอาสารับใช้ไปด้วยกันและคอยเกื้อหนุนผมแต่ผมยังได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวในละแวกบ้านที่ผมรู้สึกว่าสามารถปรึกษาหารือด้วยได้ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจร่วมกันด้วยความสามัคคีจริงๆว่าเราควรทำอะไรและยังไงต่อไปเมื่อก่อนผมคิดแบบผิดๆในใจถึงสิ่งที่ถือว่าเป็นการอาสารับใช้ผมคิดว่าเฉพาะกลุ่มยุวชนหรือชั้นเรียนเด็กของผมเท่านั้นที่เป็นการรับใช้แต่ถ้าผมคิดดูดีๆเกี่ยวกับการรับใช้ไม่คิดแค่ว่าเป็นกิจกรรมที่ผมไปร่วมหรือกิจกรรมที่ผมกำลังทำให้รู้ล่วงแค่นั้นหากแต่เป็นอะไรที่มากกว่านั้นเหมือนคลื่นใต้น้ำที่คอยให้ทิศทางกิจกรรมทุกอย่างที่ผมมีส่วนร่วมพอคิดแบบนี้โอกาสการรับใช้ในชีวิตของผมโดยรวมก็เพิ่มขึ้นเยอะมากเลยครับคำถามหนึ่งที่เราคอยถามตัวเองคือชีวิตการรับใช้ที่มีความสอดคล้องในทุกด้านมีลักษณะอย่างไรและคำตอบที่เราเริ่มตระหนักก็คือมันมีลักษณะที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงของชีวิตเมื่อตอนผมและภรรยาอายุน้อยกว่านี้เราอาสารับใช้ในละแวกบ้านตลอดเวลาเราออกเยี่ยมบ้านทุกคืนจัดการสวดสักการะร่วมกันบ่อยๆกลุ่มศึกษากลุ่มยุวชนทำทุกอย่างเลยครับผมพูดคำว่าเราเป็นเหมือนกองกลางในทีมฟุตบอลวิ่งขึ้นหน้าสนามวิ่งลงด้านหลังไปทางซ้ายทางขวาไปทั่วสนามเลยครับแต่แล้วเราก็อายุมากขึ้นเรามีลูกย้ายบ้านไปอยู่อีกละแวกหนึ่งเริ่มทำงานเต็มเวลาเราเริ่มตระหนักว่าเราไม่สามารถรับใช้แบบเดิมได้อีกต่อไปตอนแรกก็คิดว่าเราล้มเหลวเรากำลังทำอะไรผิดสักอย่างแต่แล้วเรานึกขึ้นมาได้ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เล่นฟุตบอลด้วยซ้ำสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้คือการวิ่งมาราธอนและมันแตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงเราคือกลุ่มเพื่อนและเพื่อนบ้านที่มารวมตัวกันเป็นประจำเพื่อคิดว่าชุมชนของเราต้องการอะไรเราจะทำงานร่วมกันได้อย่างไรเราคิดถึงความเป็นอยู่ที่ดีของทุกคนในชุมชนอย่างไรบ้างฉันเป็นประธานชุมชนละแวกนี้ที่นี่เรามียุวชนจำนวนมากที่มีพรสวรรค์มากมายแต่หนึ่งในความท้าทายที่เราเผชิญอยู่คือความรุนแรงจากการใช้ปืนในละแวกบ้านดังนั้นการมีกลุ่มเยาวชนเหล่านี้ก็เป็นการสอนเด็กๆว่าเราจะช่วยเหลือเด็กคนอื่นๆให้เป็นคนดีได้ยังไงและถ้าเราดำเนินโครงการนี้ต่อไปฉันเชื่อจริงๆว่าเราจะสามารถสร้างความแตกต่างในชุมชนของเราได้เมื่อเราเริ่มกลุ่มยุวชนในละแวกบ้านหลายๆกลุ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราเริ่มเห็นแนวโน้มหนึ่งคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ยุวชนต้องอ่านออกเสียงในกลุ่มพวกเขาจะปฏิเสธพวกเขาจะโยนหนังสือของเขาและพยายามไม่ให้ยุวชนคนอื่นอ่านด้วยตอนแรกเราคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นความท้าทายด้านพฤติกรรมแล้วเราก็พยายามแก้ปัญหาไปตามนั้นแต่เมื่อเวลาผ่านไปก็เห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่ปัญหาเรื่องพฤติกรรมแต่เป็นเพราะยุวชนเหล่านี้อ่านหนังสือไม่ออกเมื่อเราพิจารณาเรื่องนี้เพิ่มเติมก็เห็นได้ชัดว่านี่เป็นความท้าทายทั่วทั้งละแวกบ้านยุวชนในละแวกบ้านนี้ไม่สามารถอ่านหนังสือได้ตามเกณฑ์อายุดังนั้นเราจึงจัดตั้งองค์กรที่สามารถจัดติววิชาการแบบตัวต่อตัวเพื่อยกระดับการอ่านออกเขียนได้ของยุวชนในละแวกนี้ตอนนี้ในกลุ่มยุวชนพวกเขากระตือรือร้นที่จะอ่านหนังสือมากขึ้นมีสมาธิมากขึ้นและพวกเขายังช่วยเหลือซึ่งกันและกันเมื่อติดขัดในการอ่านเพื่อนร่วมห้องของฉันและฉันเป็นนักศึกษาที่ผ่านมาเราสำรวจหาวิธีสร้างชุมชนในละแวกบ้านของเรา
เราเปิดบ้านเพื่อจัดกลุ่มศึกษาและสวดสักการะร่วมกันในอพาร์ตเมนต์ของเรา การพยายามเชิญชวนเยาวชนเข้าร่วมกระบวนการสร้างชุมชนโดยอธิบายว่าเป็นเพียงกิจกรรมชุดหนึ่งนั้นเป็นวิธีที่ไม่ได้ผลนักบ่อยครั้งพวกเขาไม่สนใจหรือไม่สามารถปลีกเวลามาเข้าร่วมได้แต่เมื่อเราพูดถึงจุดประสงค์เบื้องหลังกิจกรรมเหล่านี้ซึ่งก็คือวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่ของพระบาฮาอุลลาห์ของการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงของตัวบุคคลและสังคมคนหนุ่มสาวก็กระตือรือร้นที่จะเข้ามามีส่วนร่วมตอนที่ฉันเรียนรู้วิสัยทัศน์ของพระบาฮาอุลลาห์เกี่ยวกับเอกภาพของมนุษยชาติฉันรู้สึกประทับใจมากตอนเด็กๆฉันเข้าโรงเรียนที่เด็กส่วนใหญ่เป็นคนผิวขาวด้วยความที่ฉันเป็นหนึ่งในเด็กผิวดำไม่กี่คนที่นั่นฉันรู้สึกราวกับถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลารู้สึกเหมือนฉันเป็นตัวแทนเชื้อชาติของฉันและช่วงพักเที่ยงฉันจะรู้สึกวิตกกังวลมากไม่รู้จะนั่งกับใครเพราะเด็กผิวดำจะนั่งกันฝั่งหนึ่งและเด็กผิวขาวก็นั่งอีกฝั่งแล้วฉันก็อยากจะนั่งกับทั้งสองกลุ่มเลยวันหนึ่งเพื่อนของครอบครัวเราบอกแม่และฉันเกี่ยวกับศาสนาบาฮายและเธอเชิญเราไปร่วมการสวดสักการะร่วมกันพอไปถึงฉันรู้สึกทึ่งใจที่สุดฉันเห็นผู้คนต่างๆจากหลากหลายศาสนาต่างเชื้อชาติมารวมตัวกันร้องเพลงด้วยกันพูดคุยกันและฉันรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ฉันทำหน้าที่เป็นแอนิเมเตอร์ในละแวกหนึ่งฉันชอบพูดคุยกับเยาวชนมากๆเลยค่ะเกี่ยวกับแนวคิดทางธรรมเหล่านี้และวิธีที่พวกเขาสามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตของพวกเขาเอง ในช่วงที่สังคมแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบบสุดขั้วและตัวฉันเองก็รู้สึกค่อนข้างโดดเดี่ยวฉันมองหาสายสัมพันธ์ที่แท้จริงและฉันคิดว่าเพื่อนบ้านบางคนก็อาจจะรู้สึกแบบเดียวกันฉันจึงตัดสินใจลองเชิญชวนเพื่อนบ้านของฉันมาร่วมการสวดสักการะร่วมกันเพื่อนบ้านของฉันเดินมาจากอีกฟากถนนและชวนฉันเข้าร่วมการสวดสักการะร่วมกันที่กำลังจะจัดหน้าบ้านฉันเลยช่างเป็นจังหวะที่พอดีกับที่ฉันกำลังรู้สึกโดดเดี่ยวมากที่สุดและมองหาสายสัมพันธ์ที่มีความหมายตั้งแต่นั้นมาฉันเข้าร่วมการสวดสักการะร่วมกันตลอด2 ปีที่ผ่านมาสิ่งนี้มอบกำลังใจให้ฉันมากมายฉันดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่ยอดเยี่ยมนี้เรามีกิจกรรมหลายอย่างในละแวกบ้านของเราเริ่มชั้นเรียนเด็กกลุ่มศึกษาจัดการสวดสักการะร่วมกันเพิ่มขึ้นกิจกรรมเหล่านี้ช่วยดึงผู้คนเข้าหากันก็เกิดความสุขใจที่เราต่างมองหาในชุมชนสิ่งหนึ่งที่ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆคือฉันมีเพื่อนคนหนึ่งในละแวกนั้นซึ่งคอยเดินเคียงบ่าเคียงไหล่กับฉันมาตลอดตั้งแต่เราเริ่มจัดการสวดสักการะร่วมกันเรากำลังปรึกษาหารือกันว่ากิจกรรมเหล่านี้ดำเนินไปยังไงบ้างเราจะสนับสนุนกันยังไงการมีอีกคนร่วมอาสารับใช้ไปกับเรานี้ช่วยได้จริงๆเลยค่ะวันหนึ่งเพื่อนบ้านในซอยเดียวกันถามฉันว่าสนใจจะเข้าร่วมกลุ่มศึกษาไหมปฏิกิริยาแรกของฉันคือฉันไม่มีเวลาหรอกฉันยุ่งจะตายฉันก็ตอบเธอไปแบบนั้นด้วยแต่หลังจากนั้นไม่นานฉันคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ฉันคิดว่าจริงๆแล้วฉันชอบแนวคิดการพูดคุยกับคนอื่นเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่ลึกซึ้งที่ปกติเราไม่ค่อยมีโอกาสพูดถึงและการแบ่งเวลาไว้เพื่อทำสิ่งนี้โดยเฉพาะ
ดังนั้นฉันเลยตัดสินใจเข้าร่วมกลุ่มศึกษาและเราก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับพระธรรมคำสอนต่างๆมีข้อความที่คัดมา2-3 บทที่ฉันชอบมากบทที่ว่าเมื่อสงครามเข้ามาในความคิดให้ต้านด้วยความคิดเรื่องสันติภาพซึ่งมีพลังเหนือกว่าเมื่อมีความคิดเกลียดชังใครให้ต้านด้วยความคิดเรื่องความรักที่มีอำนาจเหนือกว่าฉันใช้พระธรรมนี้แทบทุกวันเพราะมีเรื่องต่างๆผุดขึ้นมาในหัวของฉันพอหงุดหงิดกับเรื่องหนึ่งฉันก็ต้องหยุดตัวเองแล้วเอาความคิดเรื่องความรักที่มีอำนาจเหนือกว่าไปแทนที่ความคิดเหล่านั้นฉันจำได้ว่าเรื่องหนึ่งที่คุยกันคือเราอาศัยอยู่ในละแวกบ้านแล้วมาคิดว่าละแวกบ้านของเราต้องการอะไรสิ่งแรกที่เข้ามาในความคิดของฉันคือการเพิ่มสายสัมพันธ์ซึ่งก็ตลกดีนะเพราะฉันเองยุ่งอยู่กับธุระส่วนตัวตลอดเวลาแต่มันมีความรู้สึกที่มีพลังที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของละแวกบ้านไม่ใช่แค่คนที่อยู่บ้านใกล้กันเราคือกลุ่มครอบครัวที่พบกันเป็นประจำเพื่อวางแผนไตร่ตรองและสนับสนุนกันในกิจกรรมสร้างชุมชนของเราพื้นที่หนึ่งที่เราสร้างขึ้นเรียกว่าการสนทนาที่มีความหมายเราเชิญทั้งคนรู้จักและเชิญผ่านสื่อสังคมออนไลน์ด้วยในการชุมนุมนี้เราร่วมกันอ่านพระวจนะบางบทเกี่ยวกับหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งเราใช้พระวจนะเหล่านี้เพื่อจุดประกายให้เกิดบทสนทนาที่ยกระดับจิตใจวิธีนี้ช่วยเราทุกคนให้เก็บความคิดทางธรรมเหล่านี้ไว้เป็นลำดับต้นๆในความนึกคิดของเราและนำไปใช้ในทางปฏิบัติตลอดทั้งสัปดาห์ผมเชื่อว่ากระบวนการของสถาบันฝึกอบรมจะนำผู้คนกลับมาสู่ตัวตนที่แท้จริงว่าพวกเขาเป็นใครและเกิดมาทำไมในฐานะที่ผมเป็นชายอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันอยู่ในสังคมนี้ตัวตนของผมถูกกำหนดไว้เรียบร้อยแล้วผมถูกมองว่าเป็นคนโกรธแค้นรุนแรงไม่น่าไว้วางใจโง่เขลาและเป็นภัยต่อผู้อื่นการที่ผมเติบโตมาภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เป็นเรื่องยากมากสำหรับผมที่จะเข้าใจว่าแท้จริงแล้วผมเป็นใครและเกิดมาทำไมและความท้าทายนี้ทำลายพวกเราส่วนใหญ่แล้วจริงๆแต่การศึกษาพระธรรมและการเข้าใจว่าแท้จริงแล้วผมถูกสร้างขึ้นมาประเสริฐและเป็นผู้มีธรรมะนั้นช่วยปลดปล่อยภาระทั้งหมดที่แบกเอาไว้จากนั้นผมก็เห็นว่าตัวเองเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐและมีธรรมะและไม่เพียงเท่านั้นผมยังมองเห็นคนอื่นๆในแง่เดียวกันด้วยเมื่อเป็นเช่นนี้คุณสามารถเป็นผู้มีบทบาทสำคัญคนนั้นที่ช่วยเหลือผู้อื่นได้จริงๆซึ่งนี่เป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายของคุณและผมคิดว่าสิ่งนี้ช่วยให้เราเข้าใกล้วิสัยทัศน์ของพระบาฮาอุลลาห์เกี่ยวกับเอกภาพของมนุษยชาติมากยิ่งขึ้นตอนที่ฉันเป็นเด็กฉันใฝ่ฝันอยากจะเป็นครูแต่ในหมู่บ้านฉันเด็กผู้หญิงไม่ได้เรียนหนังสือเพราะคนมองว่าการศึกษาไม่สำคัญสำหรับเราแต่พ่อของฉันให้ฉันไปโรงเรียนและฉันก็มีความสุขมากพอถึงวัยรุ่นพ่อตัดสินใจว่าฉันเรียนพอแล้วเพราะฉันเป็นผู้หญิงก็เลยให้ออกจากโรงเรียนฉันเสียใจมากเพราะต้องทิ้งความฝันที่จะเป็นครูตอนอายุ 17ฉันแต่งงานและย้ายไปอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งฉันได้รู้จักชุมชนบาไฮที่นั่นและร่วมกระบวนการฝึกอบรมซึ่งมันได้ปลุกความฝันที่จะเป็นคุณครูขึ้นมาอีกครั้งไม่นาน
ฉันก็ได้เป็นครูสอนชั้นเรียนเด็ก และต่อมาก็เป็นแอนิเมเตอร์ของกลุ่มยุวชน ฉันดีใจมาก แต่ฉันสังเกตเห็นว่าเด็กส่วนใหญ่ที่หมู่บ้านนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน โรงเรียนที่ใกล้ที่สุดอยู่ไกลมาก และเด็กๆต้องเดินเท้าหลายชั่วโมงกว่าจะไปถึง ดังนั้นพวกเราและชุมชนบาฮายจึงเริ่มมีบทสนทนากัน เรามีบทสนทนากับครอบครัวทั้งหลายในหมู่บ้าน พวกเราทุกคนตัดสินใจสร้างโรงเรียนชุมชนขึ้น และฉันก็ได้เป็นคุณครูที่นั่น ฉันดีใจมาก แต่โรงเรียนชุมชนรองรับเฉพาะเด็ก 5-6 ขวบเท่านั้น และเราไม่มีทรัพยากรเพียงพอที่จะสอนชั้นอื่นๆ ดังนั้นหลังจากใคร่ครวญร่วมกันในชุมชนฉันเริ่มมีบทสนทนากับรัฐบาลเราโน้มน้าวให้เขาสร้างโรงเรียนประถมศึกษาขึ้นในหมู่บ้านของเราและเขาก็สร้างให้จริงทุกวันนี้เด็กๆเดินไปโรงเรียนอย่างง่ายดายเด็กบางคนจากหมู่บ้านนี้จบมหาวิทยาลัยแล้ว ชุมชนบาฮายที่นี่กำลังเรียนรู้ว่าจะแปลงวิสัยทัศน์ของพระบาฮาอุลลาห์เรื่องสังคมที่เจริญรุ่งเรืองทั้งด้านวัตถุและจิตวิญญาณให้เป็นการปฏิบัติจริงได้อย่างไร เราเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับบทบาทของการศึกษาต่อภารกิจอันนี้ผ่านสถาบันฝึกอบรมฉันเรียนจบประถมเองไม่เคยคิดว่าพวกเราจะมีใครเรียนถึงระดับมัธยมหรอกฉันมีลูก7 คนและฉันเลี้ยงดูลูกตามลำพังความหวังของฉันคือให้ลูกๆมีการศึกษาฉันเคยกังวลว่าคงเป็นไปไม่ได้10 ปีที่แล้วลูกๆเข้าร่วมชั้นเรียนเด็กและกลุ่มยุวชนฉันจึงมีความหวังและตอนนี้ลูกคนโตทั้ง3 คนของฉันกำลังเรียนระดับมัธยมเป็นครูสอนชั้นเรียนเด็กและแอนิเมเตอร์กลุ่มยุวชนด้วยหัวใจของฉันเป็นสุขมากในอุทยานของหัวใจของเจ้าอย่าได้เพาะปลูกสิ่งใดนอกจากกุหลาบแห่งความรักว้าวเยี่ยมเลยปรบมือให้เพื่อนหน่อยผมเป็นกำนันของตำบลนี้ผมทำงานร่วมกับชาวบาไฮมา15 ปีแล้วสมัยก่อนเด็กหลายคนไม่ได้ไปโรงเรียนหนุ่มๆยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและเราก็มีปัญหาเด็กผู้หญิงตั้งครรภ์ดังนั้นชีวิตจึงลำบากมากเราเริ่มปรึกษากับชุมชนบาไฮว่าพวกเขาจะสามารถช่วยเรารับมือกับความท้าทายเหล่านี้ได้อย่างไรเพราะพวกเขามีประสบการณ์มากมายในการเสริมความสามารถเยาวชนของเรากำนันและผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านคอยปรึกษาธรรมสภาท้องถิ่นเป็นประจำและขอคำแนะนำสำหรับเรื่องที่เกี่ยวกับชุมชนเมื่อความตระหนักของเราเพิ่มขึ้นเราเริ่มคิดเรื่องการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงทั้งหมู่บ้านเราคิดว่าจะให้ทุกคนมีส่วนร่วมอย่างไรผลที่ตามมาคือเราเริ่มขับเคลื่อนไปพร้อมกันเป็นองค์รวมตอนเป็นเด็กผมโตมาใกล้ตลาดตรงที่เรียกกันว่าหัวมุมเลวร้ายพ
ออายุ 16 ผมเป็นหัวหน้าแก๊งที่มีวัยรุ่น 20 คน มีเป้าหมายคือสร้างความหวาดกลัวและความรุนแรงให้ผู้อยู่อาศัย แม้แต่ตำรวจยังกลัวเราเลย วันหนึ่งผมได้ยินเกี่ยวกับศาสนาบาฮายผมประทับใจมากครับ ต่อมาไม่นานผมร่วมเรียนรูฮีเล่มหนึ่งวันนี้ผมเป็นผู้ส่งเสริมการเติบโตของกลุ่มชุมชนผมเยี่ยมคนในหมู่บ้านให้กำลังใจและช่วยเหลือพวกเขาในด้านการเป็นเจ้าภาพจัดการสวดสักการะร่วมกันและการเยี่ยมบ้านฉันชวนเพื่อนบ้านและเพื่อนๆมาร่วมการสวดสักการะร่วมกันที่บ้านเป็นประจำมันช่วยให้เราสามัคคีกันและฉันทำแบบนี้มา3 ปีแล้วเมื่อก่อนฉันไม่เคยคิดว่าจะจัดการสวดสักการะร่วมกันที่บ้านได้เพราะเราจัดกันที่คริสตจักรมาตลอดแต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าสามารถไปที่โบสถ์ได้และก็ยังจัดสวดสักการะร่วมกันที่บ้านได้ด้วยการจัดสวดสักการะร่วมกันที่บ้านและการเชิญเพื่อนบ้านมาร่วมไม่ใช่วัฒนธรรมของเราตอนศึกษารูฮีเล่มหนึ่งใคร่ครวญชีวิตของจิตวิญญาณเราเริ่มเห็นคุณค่าพลังการสวดมนต์การสวดมนต์คืออะไรเราสวดมนต์ทำไมแล้วเราเริ่มเล่าให้ผู้อื่นในหมู่บ้านฟังในทันทีตอนที่เราออกเยี่ยมบ้านทุกวันนี้นิสัยการสวดมนต์ร่วมกันในบ้านของเราเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วตามธรรมเนียมสมัยก่อนผู้ชายเกียรติคร้านเรามักเห็นพวกเขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้รอภรรยาเสิร์ฟอาหารทำความสะอาดดูแลลูกและทำงานในทุ่งนาผู้ชายเคยคิดว่าผู้หญิงเป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอแต่ผู้หญิงกลับทำทุกอย่างถ้ามีใครเห็นผมซักผ้าให้ภรรยาคงเป็นที่กล่าวขานทั้งหมู่บ้านผู้คนจะชี้นิ้วมาที่ผมว่าผมไม่ใช่ผู้ชายและพูดว่าภรรยาควบคุมผมกระบวนการสร้างชุมชนช่วยเพิ่มความตระหนักในความเสมอภาคระหว่างสตรีและบุรุษผู้ชายเริ่มเปลี่ยนไปพวกเขามีบทบาทสำคัญในงานบ้านและมีส่วนร่วมในการเลี้ยงลูกและช่วยเหลือภรรยาผู้หญิงไม่ได้เพียงมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆนะคะพวกเขาอยู่แนวหน้าเลยคอยประสานงานและชี้แนะนำทางกรรมการธรรมสภาท้องถิ่นส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงในระดับครอบครัวสามีภรรยาปรึกษาและตัดสินใจร่วมกันการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ช่วยให้ชุมชนเราก้าวหน้า กระบวนการสร้างชุมชนทำให้เรามีรากฐานให้การทำงานเพื่อสังคมก้าวหน้าไปได้หลังจากศึกษาหลักสูตรสายลมแห่งการรับรองร่วมกับยุวชนพวกเราประทับใจตอนที่โรสและมูซันดาอาสารับใช้ที่ศูนย์สุขภาพพวกเราก็เยี่ยมศูนย์สุขภาพบางแห่งเป็นประจำเพื่ออาสารับใช้ผมเป็นผู้จัดการสถานีอนามัยนี้ผมยินดีทุกครั้งที่คนรุ่นเยาว์มาช่วยทำความสะอาดบริเวณต่างๆของโรงพยาบาลเมื่อทำเสร็จ
เราจัดการฝึกอบรมด้านสุขภาพให้ พวกเขากลายเป็นทูตสุขภาพประจำหมู่บ้านไปแล้ว Ama ugonjwa wote ile. Ndio. เราจัดโครงการรับใช้นี้ 2 ปีแล้วค่ะ เราปลูกพืชผักนานาชนิดเพื่อโภชนาการที่ดีของเรา เราขายผักเพื่อซื้อปากกาและหนังสือเรียน แล้วเราก็ซื้อเมล็ดเพื่อปลูกผักเพิ่มอีกด้วยค่ะ ที่ผ่านมาชุมชนเรามีอาชีพปลูกข้าวโพดเพียงอย่างเดียว โครงการ PSA ทำให้รู้ว่าเราสามารถปลูกอย่างอื่นได้ เช่นผักและผลไม้ เมื่อก่อนครอบครัวผมใช้เงินกับการซื้อผักผลไม้ที่ตลาดเยอะมาก ตั้งแต่ผมจบหลักสูตรตามโครงการ PSA ผมปลูกสิ่งต่างๆไว้ที่บ้าน ผมปลูกผักหลายชนิดและปลูกผลไม้ด้วย ครอบครัวผมไม่ต้องไปตลาดเพื่อซื้อของอีกต่อไปพวกเขาเก็บเงินไว้ส่งน้องๆผมเรียน ตอนนี้ครอบครัวผมมีความสุขทุกอย่างก้าวไปด้วยดี ฉันไม่ได้เข้าร่วมหลักสูตร PSA แต่ด้วยความรักที่ชุมชนมีให้กัน ฉันจึงได้รับความรู้จากหลักสูตร PSA เกี่ยวกับกสิกรรมไปด้วยผ่านเพื่อนและเพื่อนบ้าน เมื่อก่อนทุกคนต่างยุ่งอยู่กับงานของตัวเอง หลักสูตร PSA ช่วยให้เราเริ่มทำงานร่วมกันก่อนหน้านี้ต่างคนต่างทำงาน และผลผลิตอยู่ในระดับต่ำ ตอนนี้เราเป็นเกษตรกร 200 คนที่ช่วยกันในไร่ของเรา พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กัน ผลผลิตของเราก็เพิ่มขึ้น การบูชาและการรับใช้กลายเป็นศูนย์กลางชีวิตของเรา และเรารู้สึกเป็นเกียรติมากที่สักการสถานระดับท้องถิ่นแห่งแรกของแอฟริกาอยู่ที่นี่ที่มาทุนดาซอย ทุกคนไม่ว่าจากชนเผ่าใด คริสตจักรใดจะมาสวดมนต์ที่นี่สักการะสถานที่นี้เป็นของชุมชน บัดนี้ตั้งแต่มีสักการะสถานหลายครอบครัวไปสวดมนต์ร่วมกันแต่เช้าตรู่ก่อนที่พวกเขาจะไปทำกิจวัตรประจำวันอวยพระนามของพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอผมเป็นชีคจากมัสยิดมาทุดาของเราผมมีความสุขเมื่อเข้าไปในสักการะสถานของเราเมื่ออยู่ข้างในผมขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพผมพบความสงบสุขเช่นเดียวกับที่รู้สึกเสมอเมื่ออยู่ในมัสยิดสิ่งนี้นำความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาสู่ชุมชนเช่นเราขอสันติสุขความเมตตาและความจำเริญจากพระผู้เป็นเจ้าจงประสบแด่ท่านที่คริสตจักรฉันเป็นเลขานุการกลุ่มสตรีคอยชี้แนะและให้คำปรึกษาฉันรู้สึกใกล้ชิดกับชุมชนบาฮายมากฉันมาที่วัดสักการะสถานที่นี้ทุกวันเพื่ออธิษฐานที่นี่เงียบสงบและทำให้หัวใจของฉันเป็นสุข
เวลาที่ได้ยินคำอธิษฐานจากศาสนาต่างๆฉันมีความสุขมากเพราะพระวจนะของพระผู้เป็นเจ้ารวบรวมเราเข้าไว้เป็นหนึ่งเดียวกันที่บ้านฉันจัดการชุมนุมสำหรับเพื่อนบ้านในละแวกบ้านของฉันเราเป็นกลุ่ม 15 ครอบครัวมารวมกันทุกสัปดาห์เป็นเพื่อนบ้านที่มาจากศาสนาและคริสตจักรที่แตกต่างกันเราอธิษฐานและปรึกษาเกี่ยวกับกิจการของชุมชนเช่นเราคุยกันว่าเราจะทำอย่างไรให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาทางโลกและทางธรรมเราสนุกกับการประชุมเหล่านี้เพราะเราเรียนรู้หลายอย่างจากกันและกันและสนับสนุนกันและกันทุกวันนี้เราไม่มองกันในฐานะสมาชิกของศาสนาชนเผ่าชนชั้นหรือเพศที่แตกต่างกันอีกต่อไปการเปิดเผยธรรมของพระบาฮาอุลลาห์ช่วยให้เรามองกันและกันในฐานะสมาชิกของชุมชนเดียวกันโดยตระหนักว่าเมื่อรวมกันแล้วเราล้วนเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการสร้างสังคมที่เจริญรุ่งเรืองทางโลกและทางธรรม